ໂອເຄ ເອົາ ເດີນຕາກແດດມາເລີຍເນາະ. ช่าง ช่าง ครับ ซื้อสเตอร์ไปผิด เมื่อวานซื้อไปผิด เอา และเอ็งบอกว่า แล้วผมแกะไปแล้ว เอ็งบอกว่าซื้อรุ่นไหน ผมบอกเวฟ 100 เอา แล้วรถรุ่นไหนครับ เวฟ 100X ครับ เอ้ย เวฟ X อ๋อ เวฟ X ก็มันเท่ากับ 125 เท่ากับ 110 อันนี้เอ็งเอาเวฟ 100 ไปใช่ไหม เอ็งแกะยัง ผมแกะมาแล้ว อ๋อ ผมไปซื้อร้านอื่นเขาไม่ให้เปลี่ยน นี่ ซื้อผิดแล้ว เอ็งเคยซื้อที่อื่นยังไงนะ ซื้อผิดแล้วเอาไปเปลี่ยนเขาไม่ให้เปลี่ยน เออ ที่นี่ก็ไม่ให้เปลี่ยน กลับไปคืนไป เออ มานี่ มานี่ สงสาร เขายังไม่ให้เปลี่ยนแล้ว เอ็งแกะแล้วด้วย ดูอะ ดำ เป็นของเก่าด้วยเนี่ย อะไร เดี๋ยวบอก โอ้ย มันเก่าแล้ว เอ็งจะมาเปลี่ยนยังไงเนี่ย เนาะพี่เนาะ ใช้เปลี่ยนทำไมเนาะ เออ เดี๋ยวดูหน้ามันก่อน สงสารเลยวะ เอ๊ะ ทำไมมืดมาเนี่ย เออ เอ็งทำหน้าให้สงสารหน่อยสิ โอเค